คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของซีรีส์ชุดครอบครัวนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการฟ้องหย่ากันเรื่องนี้เป็นเรื่องของผัวเมียครับเอาเป็นเรื่องต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว EP ที่12ก็แล้วกันแต่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเป็นเรื่องที่ผัวฟ้องหย่าเมียเพราะเหตุที่เมียเป็นคนขี้โมโหเมื่อทะเลาะกันก็ชอบทำร้ายทุบตีผัวและด่าทอแม่ผัวเป็นประจำจนผัวทนไม่ไหวจึงแยกบ้านกันอยู่แต่เมียมาตามง้อขอคืนดีจึงกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่แต่สุดท้ายผัวกลับมาฟ้องหย่าอีกเลยเกิดเรื่องขึ้นผลคดีไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านายสมชายเป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งส่วนนางสาวสมศรีสาวสวยในตัวจังหวัดนายสมชายเมื่อพบเห็นนางสาวสมศรีจึงถูกใจนายสมชายและนางสมศรีจึงได้รักใคร่ชอบพอกันต่อมาได้มาอยู่กินด้วยกันและจดทะเบียนสมรสแล้วพากันมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของพ่อแม่ฝ่ายชายที่บ้านเลขที่200เมื่อแต่งงานแล้วนางสมศรีจึงได้ลาออกจากงานราชการที่ทำอยู่มาทำหน้าที่แม่บ้านของนายสมชายเต็มเวลาและย้ายออกมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเลขที่100ทั้งคู่แต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีแต่ยังไม่มีลูกสักคนส่วนพ่อแม่ของนายสมชายก็พยายามเร่งเร้าให้นายสมชายมีลูกไว้สืบสกุลเมื่อทั้งสองคนไปตรวจร่างกายหมอบอกว่านายสมชายสุขภาพแข็งแรงดีแต่นางสมศรีสุขภาพไม่แข็งแรงอาจจะมีลูกไม่ได้พ่อแม่ของนายสมชายจึงยุยงให้นายสมชายไปมีเมียน้อยนายสมชายเป็นคนรักเมียจึงไม่ยอมตามใจพ่อแม่ต่อมานางสมศรีมารู้ระแคะระคายว่าพ่อแม่ของผัวเป็นคนยุให้นายสมชายไปมีเมียน้อยจึงทะเลาะกับนายสมชายด้วยเหตุที่นางสมศรีเป็นคนขี้โมโหจึงอาละวาดทุบตีนายสมชายจนแขนหักและด่ากราดด้วยถ้อยคำหยาบคายไปถึงพ่อแม่ของนายสมชายเพราะนางสมศรีถือว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวทะเลาะกันนายสมชายจึงย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเลขที่200กับพ่อแม่ตามเดิมพอนายสมชายต้องเข้าโรงพยาบาลนางสมศรีก็ได้สติและสำนึกผิดจึงไปขออภัยและรับปากว่าจะปรับปรุงตัวแต่พ่อแม่ของนายสมชายไม่ไว้วางใจลูกสะใภ้จึงไม่ยอมให้นางสมศรีกลับมาอยู่ที่บ้านเลขที่200โดยให้นางสมศรียังคงอยู่ที่บ้านเลขที่100ตามเดิมส่วนนายสมชายเมื่อรักษาตัวหายดีแล้วก็ยังคงอยู่ที่บ้านเลขที่200กับพ่อแม่แต่ก็ไปมากับบ้านที่นางสมศรีอยู่ต่อมาพ่อแม่ของนายสมชายซึ่งอยากได้ทายาทไว้สืบสกุลจึงได้จัดหามีใหม่ให้กับลูกชายจนมีหลานคนหนึ่งสมใจนายสมชายเมื่อมีลูกก็ไปจดทะเบียนว่านายสมชายเป็นพ่อและให้ลูกใช้นามสกุลของตัวเองด้วยเมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นางสมศรีก็พยายามทำใจ
พยายามสงบเสงี่ยมเจียมตัวแม้ตัวเองเป็นภริยาถูกต้องตามกฎหมายก็ตามแม้นายสมชายจะไม่เอาใจใส่นางสมศรีเหมือนเมื่อก่อนแต่นายสมชายก็ไม่ทอดทิ้งได้ส่งเสียเลี้ยงดูนางสมศรีต่อไปไม่ทำให้นางสมศรีเดือดร้อนในความเป็นอยู่และไม่ต้องดิ้นรนออกไปทำมาหากินโดยยังมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่อยู่เหมือนเดิมนางสมศรีจึงพออยู่ได้ไม่เงียบเหงาฟุ้งซ่านแต่แล้ววันหนึ่งนางสมศรีได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดในคำฟ้องระบุว่านายสมชายเป็นโจทก์ฟ้องหย่านางสมศรีซึ่งเป็นภริยาตามกฎหมายโดยคำฟ้องบรรยายว่านายสมชายและนางสมศรีเป็นสามีภริยากันและจดทะเบียนสมรสเมื่อ3 ปีที่แล้วนายสมชายโจทก์กับนางสมศรีมีเรื่องผิดใจกันโดยนางสมศรีจำเลยเป็นคนขี้โมโหได้ทำร้ายร่างกายโจทก์จนได้รับบาดเจ็บแขนหักเป็นอันตรายสาหัสและนางสมศรีได้พูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของนายสมชายเป็นประจำจนนายสมชายทนไม่ไหวไม่อาจอยู่ร่วมเป็นสามีภริยากับนางสมศรีจำเลยอีกต่อไปนายสมชายกับนางสมศรีจึงสมัครใจแยกกันอยู่จนถึงบัดนี้เป็นเวลากว่า3 ปีแล้วขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้นายสมชายโจทก์กับนางสมศรีจำเลยอย่าขาดจากกันนางสมศรีจึงเอาเรื่องไปปรึกษาทนายความเพื่อขอความช่วยเหลือโดยเล่าข้อเท็จจริงที่ตัวเองรู้เห็นทั้งหมดให้ฟังทนายความตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายแล้วให้คำแนะนำแก่นางสมศรีว่าคดีมีทางต่อสู้เมื่อเขาฟ้องอย่ามาเราก็ฟ้องอย่ากลับไปแล้วเรียกค่าเสียหายด้วยนะนางสมศรีจึงยื่นคำให้การปฏิเสธฟ้องและฟ้องแย้งขอให้ศาลพิพากษาให้นางสมศรีจำเลยและนายสมชายโจทก์อย่าขาดจากกันขอให้แบ่งสินสมรสและนางสมศรีจำเลยขอให้ศาลบังคับให้นายสมชายโจทก์จ่ายค่าเสียหายด้วยคดีนี้สู้กันมาถึง3 ศาลในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าแม้จะฟังได้ว่าข้อกล่าวหาของโจทก์เป็นเหตุหย่าตามกฎหมายก็ตามแต่เมื่อโจทก์ได้ให้อภัยในการกระทำของจำเลยแล้วสิทธิฟ้องหย่าของโจทก์ย่อมหมดไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1518 โจทก์นำหญิงอื่นมาอยู่ในบ้านโจทก์และอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาจนมีบุตรด้วยกัน1 คนโดยโจทก์ให้ใช้นามสกุลของโจทก์พฤติการดังกล่าวถือได้ว่าโจทก์อุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหญิงอื่นฉันภรรยาเมื่อไม่ปรากฏว่าจำเลยได้ให้อภัยในการกระทำของโจทก์จำเลยจึงมีเหตุฟ้องหย่าโจทก์ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 1เหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของโจทก์ฝ่ายเดียวทั้งจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรโดยโจทก์เคยให้เงินจำเลยเป็นค่าใช้จ่ายการที่โจทก์หย่ากับจำเลยทำให้จำเลยยากจนลงจำเลยจึงมีสิทธิได้รับค่าเลี้ยงชีพจากโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1526 ฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่ 1นายสมชายโจทก์ฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้นายสมชายโจทก์กับนางสมศรีจำเลยอย่าขาดจากกันข้อที่ 2นายสมชายกล่าวอ้างในคำฟ้องว่าเมื่อกว่า3 ปีมาแล้วนางสมศรีจำเลยโดยมีเจตนาทำร้ายร่างกายโจทก์จำเลยได้ใช้ท่อนไม้ขนาดใหญ่เป็นอาวุธตีทำร้ายร่างกายโจทก์หลายแห่งโจทก์ได้ยกแขนซ้ายเพื่อป้องกันจนแขนซ้ายหักเป็นเหตุให้โจทก์ได้รับอันตรายสาหัสต้องป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า20 วันจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20 วันข้อที่ 3นายสมชายโจทก์ยังบรรยายฟ้องต่อไปว่านอกจากนางสมศรีจำเลยจะทำอันตรายแก่กายโจทก์แล้วนางสมศรีจำเลยยังได้พูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์เป็นประจำจนโจทก์ทนไม่ไหวไม่อาจอยู่ร่วมเป็นสามีภริยากับนางสมศรีจำเลยอีกต่อไปข้อที่ 4นายสมชายโจทก์ยังบรรยายฟ้องต่อไปอีกว่าโจทก์กับนางสมศรีจำเลยจึงแยกกันอยู่โดยสมัครใจโดยโจทก์ไม่เคยไปมาหาสู่จำเลยอีกเลยบัดนี้โจทก์กับจำเลยได้แยกกันอยู่เกินกว่า3 ปีแล้วโจทก์จึงขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์กับนางสมศรีจำเลยอย่าขาดจากกันข้อที่ 5นางสมศรีจำเลยให้การปฏิเสธฟ้องว่าสาเหตุที่จำเลยได้มีเรื่องทะเลาะกับนายสมชายโจทก์ก็เนื่องมาจากว่าพ่อแม่ของโจทก์ได้พยายามยุยงส่งเสริมให้นายสมชายโจทก์มีเมียน้อยเพื่อจะได้มีหลานไว้สืบสกุลโดยไม่สนใจความรู้สึกของจำเลยซะเลยพอจำเลยทราบเหตุจึงมีเรื่องทะเลาะกัน
โจทก์ซึ่งมีขนาดร่างกายใหญ่โตกว่าจำเลยซึ่งเป็นหญิงโจทก์ได้ใช้มือตบตีและเตะจำเลยหลายแห่งจำเลยเกิดความโมโหจึงได้หยิบท่อนไม้ใกล้ตัวเป็นอาวุธเพื่อป้องกันตัวและด้วยความโมโหที่ถูกทำร้ายจึงได้ใช้ท่อนไม้ดังกล่าวฟาดตีโจทก์ด้วยความขาดสติจนโจทก์แขนหักและแม้จำเลยจะได้พูดด่าพ่อแม่ของโจทก์ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องด้วยถ้อยคำรุนแรงแต่ไม่ได้พูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์แต่อย่างใดข้อที่ 6 นางสมศรีจำเลยให้การต่อไปว่าภายหลังเมื่อจำเลยได้สติแล้วจำเลยได้ปฐมพยาบาลโจทก์และเรียกหน่วยกู้ภัยมารับตัวโจทก์ส่งไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวในระหว่างที่โจทก์เข้ารับการรักษาจากแพทย์ในโรงพยาบาลนั้นจำเลยก็ได้อยู่ดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาต่อมาเมื่อแพทย์อนุญาตให้โจทก์ออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเลขที่100จำเลยก็ยังคอยปรนนิบัติดูแลรักษาโจทก์จนหายป่วยและโจทก์ได้ให้อภัยในความผิดที่จำเลยได้กระทำลงไปแล้วก็เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าต้นเหตุที่แท้จริงมาจากพ่อแม่ของตัวเองข้อที่ 7 ต่อมาเมื่อโจทก์หายป่วยแล้วพ่อแม่ของโจทก์ได้มายื่นคำขาดให้โจทก์ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเลขที่200กับพ่อแม่และปล่อยให้จำเลยพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่100ต่อไปแต่เพียงผู้เดียวข้อที่ 8 นางสมศรีจำเลยได้ให้การต่อไปว่านายสมชายโจทก์กับจำเลยยังมีความรักใคร่ผูกพันกันอยู่แม้นายสมชายโจทก์จะไม่ได้กลับมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่100กับจำเลยก็ตามแต่นายสมชายโจทก์ก็ยังไปมาหาสู่กับจำเลยเป็นปกติและในเมื่อจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรนายสมชายโจทก์ก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูจำเลยโดยตลอดโดยมอบเงินเป็นค่าใช้จ่ายให้จำเลยเป็นรายเดือนเพื่อให้จำเลยได้ใช้สอยไม่ให้เดือดร้อนในเรื่องการเงินเหมือนอย่างเช่นที่โจทก์กับจำเลยได้เคยอยู่กินร่วมกันข้อที่ 9 แต่แล้วพ่อแม่ของโจทก์ก็ก่อเรื่องขึ้นอีกโดยพ่อแม่ของโจทก์ได้จัดหาผู้หญิงคนอื่นให้โจทก์ก็ได้อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องผู้หญิงคนนั้นฉันสามีภริยาซึ่งจำเลยก็ได้แต่ทำใจและเจียมตัวนายสมชายโจทก์แม้ไม่ได้ไปมาหาสู่กับจำเลยอย่างเช่นปกติแต่ในเมื่อจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพนายสมชายโจทก์ก็ยังได้ส่งเสียเลี้ยงดูจำเลยโดยตลอดตามปกติต่อไปโดยมอบเงินค่าใช้จ่ายให้จำเลยเป็นรายเดือนเหมือนเช่นเดิมจนถึงปัจจุบันการที่โจทก์อ้างเหตุมาในคำฟ้องหย่าว่าจำเลยได้ทำร้ายร่างกายโจทก์จนได้รับอันตรายสาหัสอย่างหนึ่งหรือพูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์เป็นประจำอย่างหนึ่งหรือสมัครใจแยกกันอยู่กว่า3 ปีอีกอย่างหนึ่งนั้นไม่ถูกต้องไม่เพียงพอที่จะเป็นเหตุให้ฟ้องหย่าจำเลยขอให้ศาลยกฟ้องข้อที่ 10 นอกจากนี้นางสมศรีจำเลยได้ฟ้องแย้งเข้ามาในคดีเดียวกันนั้นโดยนางสมศรีจำเลยฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้นางสมศรีจำเลยกับนายสมชายโจทก์อย่าขาดจากกันโดยนางสมศรีจำเลยอ้างเหตุฟ้องหย่าว่านายสมชายโจทก์ได้อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นฉันภริยาทั้งที่นายสมชายโจทก์ก็มีจำเลยเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วอันเป็นการนอกใจจำเลยและอยู่กินกับหญิงคนนั้นจนมีบุตรด้วยกัน1 คนโดยโจทก์ได้จดทะเบียนรับรองบุตรคนดังกล่าวและให้ใช้นามสกุลของโจทก์ขอให้ศาลพิพากษาให้นางสมศรีจำเลยกับนายสมชายโจทก์อย่าขาดจากกันและขอให้ศาลพิพากษาให้แบ่งสินสมรสข้อที่ 11 นางสมศรีจำเลยได้มีคำขอท้ายคำฟ้องหย่าว่าก่อนมาอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกับนายสมชายโจทก์จำเลยได้ประกอบอาชีพรับราชการมีรายได้ที่มั่นคงมีเกียรติและมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพเมื่อมาสมรสกับโจทก์แล้วโจทก์ได้ขอให้จำเลยลาออกจากงานราชการและให้มาทำหน้าที่แม่บ้านให้กับโจทก์เพียงอย่างเดียวโดยให้คำมั่นสัญญากับจำเลยว่าโจทก์ประกอบอาชีพค้าขายวัสดุก่อสร้างมีรายได้ดีมีฐานะครอบครัวมั่นคงสามารถเลี้ยงดูให้ความสุขในชีวิตแก่จำเลยไปจนตลอดชีวิตได้ต่อมาแม้โจทก์กับจำเลยจำเป็นต้องแยกกันอยู่แม้ไม่ได้ไปมาหาสู่กับจำเลยอย่างเช่นปกติแล้วแต่ในเมื่อจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพโจทก์ก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูจำเลยโดยตลอดตามปกติโดยมอบเงินค่าใช้จ่ายให้จำเลยเป็นรายเดือนเหมือนเช่นเดิมจนมาถึงวันที่โจทก์ยื่นฟ้องหย่าจำเลยเป็นเหตุให้จำเลยยากจนลงเพราะไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสหากจำเลยกับโจทก์ต้องอย่าขาดจากกันตามคำพิพากษาขอให้ศาลพิพากษาบังคับให้นายสมชายโจทก์รับผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้จำเลยเป็นรายเดือนจนกว่าจำเลยจะเสียชีวิตหรือจนกว่าจำเลยจะมีคู่สมรสใหม่ข้อที่ 12 ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าแม้ข้อเท็จจริงจะฟังได้ว่าข้อกล่าวหาตามคำฟ้องของนายสมชายโจทก์เป็นเหตุหย่าที่อ้างว่า
นางสมศรีจำเลยมีเจตนาทำร้ายร่างกายโจทก์ผู้เป็นสามีโดยจำเลยได้ใช้ท่อนไม้ขนาดใหญ่เป็นอาวุธตีทำร้ายร่างกายโจทก์หลายแห่งโดยโจทก์ได้ยกแขนซ้ายเพื่อป้องกันจนแขนซ้ายหักเป็นเหตุให้โจทก์ได้รับอันตรายสาหัสต้องป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า20วันจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า20วันอันเป็นเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 3ซึ่งบัญญัติว่าสามีหรือภริยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้หรือข้ออ้างตามคำฟ้องหย่าว่านางสมศรีจำเลยยังได้พูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์เป็นประจำจนโจทก์ทนไม่ไหวไม่อาจอยู่ร่วมเป็นสามีภริยากับนางสมศรีจำเลยอีกต่อไปอันเป็นเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 3ซึ่งบัญญัติว่าสามีหรือภริยาหมิ่นประมาทหรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนี้ถ้าเป็นการร้ายแรงอีกฝ่ายหนึ่งนั้นฟ้องหย่าได้อันเป็นเหตุหย่าตามกฎหมายก็ตามข้อที่ 12แต่ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่าสาเหตุที่จำเลยได้มีเรื่องทะเลาะกับนายสมชายโจทก์ก็เนื่องมาจากว่าพ่อแม่ของโจทก์ได้พยายามยุยงส่งเสริมให้โจทก์มีเมียน้อยเพื่อจะได้มีหลานไว้สืบสกุลโดยไม่สนใจความรู้สึกของจำเลยพอจำเลยทราบเหตุจึงมีเรื่องทะเลาะกันโจทก์ซึ่งมีขนาดร่างกายใหญ่โตกว่าจำเลยซึ่งเป็นหญิงได้ใช้มือตบตีจำเลยหลายแห่งจำเลยเกิดความโมโหจึงได้หยิบท่อนไม้ใกล้ตัวเป็นอาวุธเพื่อป้องกันตัวและด้วยความโมโหที่ถูกทำร้ายจึงได้ใช้ท่อนไม้ดังกล่าวฟาดตีโจทก์ด้วยความขาดสติจนโจทก์แขนหักและจำเลยได้พูดด่าพ่อแม่ของโจทก์ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องด้วยถ้อยคำรุนแรงแต่ไม่ได้พูดจาหมิ่นประมาทหรือดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์แต่อย่างใดภายหลังเมื่อจำเลยได้สติแล้วจำเลยได้ปฐมพยาบาลโจทก์และเรียกหน่วยกู้ภัยมารับตัวโจทก์ส่งไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวโดยในระหว่างที่โจทก์เข้ารับการรักษาจากแพทย์ในโรงพยาบาลนั้นจำเลยก็ได้อยู่ดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาและต่อมาเมื่อแพทย์อนุญาตให้โจทก์ออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเลขที่ 100จำเลยก็ยังคอยปรนนิบัติดูแลรักษาโจทก์จนหายป่วยและจำเลยเห็นว่าโจทก์ได้ให้อภัยความผิดที่จำเลยได้กระทำลงไปแล้วข้อที่ 13ศาลเห็นว่าการที่นายสมชายโจทก์ยินยอมให้นางสมศรีจำเลยอยู่ดูแลเอาใจใส่ในระหว่างที่โจทก์เข้ารับการรักษาจากแพทย์ในโรงพยาบาลตลอดเวลาต่อมาเมื่อแพทย์ได้อนุญาตให้โจทก์ออกจากโรงพยาบาลแล้วนางสมศรีจำเลยก็ได้พาตัวโจทก์กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเลขที่ 100ที่อยู่ด้วยกันและจำเลยก็ยังคอยปรนนิบัติดูแลรักษาโจทก์จนหายป่วยตามพฤติการดังกล่าวของโจทก์ถือได้ว่าโจทก์ได้ให้อภัยในการกระทำของนางสมศรีจำเลยแล้วตามที่จำเลยได้ให้การดังนั้นสิทธิฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์ย่อมหมดไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1518 นายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1518 บัญญัติว่าสิทธิฟ้องหย่าย่อมหมดไปในเมื่อฝ่ายที่มีสิทธิฟ้องหย่าได้กระทำการอันแสดงให้เห็นว่าได้ให้อภัยในการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้เกิดสิทธิฟ้องหย่านั้นแล้วเมื่อปรับข้อเท็จจริงตามพฤติการของโจทก์เข้ากับตัวบทกฎหมายแล้วจะเห็นได้ว่านายสมชายโจทก์มีสิทธิฟ้องหย่าโดยอ้างเหตุว่านางสมศรีจำเลยทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัสและพูดจาหมิ่นประมาทและดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ของโจทก์อันเป็นเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 3แล้วแต่การที่นายสมชายโจทก์ยินยอมให้นางสมศรีจำเลยอยู่ดูแลเอาใจใส่ในระหว่างที่โจทก์อยู่ในโรงพยาบาลและกลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านจนโจทก์หายป่วยซึ่งต้องใช้เวลานานหลายเดือนอันเป็นกระทำการอันแสดงให้เห็นว่านายสมชายโจทก์ได้ให้อภัยในการกระทำของนางสมศรีจำเลยแล้วอันเป็นการกระทำให้สิทธิฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์ย่อมหมดไปเพราะได้กระทำการอันแสดงให้เห็นว่าได้ให้อภัยในการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้เกิดสิทธิฟ้องหย่านั้นแล้วตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1518 แล้วข้ออ้างตามคำฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์ตามเหตุนี้จึงฟังไม่ขึ้นตามคำให้การของจำเลยข้อที่ 14ตามคำฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์อ้างเหตุหย่าอีกข้อหนึ่งว่าโจทก์กับนางสมศรีจำเลยได้แยกกันอยู่โดยสมัครใจโจทก์ไม่เคยไปมาหาสู่จำเลยอีกเลยบัดนี้โจทก์กับจำเลยได้แยกกันอยู่เกินกว่า3 ปีแล้ว
นั้นอันเป็นเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 4/2 แต่ข้อเท็จจริงทางคดีรับฟังได้ว่านายสมชายโจทก์แม้ไม่ได้ไปมาหาสู่กับจำเลยอย่างเช่นปกติแต่ในเมื่อจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพนายสมชายโจทก์ก็ยังได้ส่งเสียเลี้ยงดูจำเลยโดยตลอดตามปกติโดยมอบเงินค่าใช้จ่ายให้จำเลยเป็นรายเดือนเหมือนเช่นเดิมจนถึงปัจจุบันตลอดมานานกว่า3 ปีอันเป็นการแสดงให้เห็นโดยชัดแจ้งว่าทั้งนายสมชายโจทก์และนางสมศรีจำเลยยังมีความรักใคร่ผูกพันกันอยู่แต่ที่ทั้งสองฝ่ายต้องพักอาศัยอยู่บ้านกันคนละหลังแต่โจทก์ก็ยังไปมาหาสู่จำเลยอยู่และสาเหตุที่นายสมชายโจทก์ไม่กลับไปอยู่กินกับนางสมศรีก็มาจากตัวนายสมชายเองที่มีพฤติกรรมอันแสดงถึงการนอกใจนางสมศรีโดยยกย่องหญิงอื่นฉันภริยาทั้งที่นายสมชายกับนางสมศรียังเป็นสามีภริยากันอยู่ไม่ใช่มีสาเหตุมาจากนางสมศรีจำเลยแต่อย่างใดกรณีดังกล่าวจะถือว่าเป็นการแยกกันโดยความสมัครใจของนางสมศรีจำเลยด้วยไม่ได้คำฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์จึงฟังไม่ขึ้นข้อที่ 15แต่ในทางกลับกันนางสมศรีจำเลยได้ฟ้องแย้งเข้ามาในคดีนี้โดยนางสมศรีจำเลยฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้นางสมศรีจำเลยกับนายสมชายโจทก์อย่าขาดจากกันนายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับการฟ้องแย้งอย่างคดีนี้หมายถึงแทนที่โจทก์จะเป็นฝ่ายยื่นฟ้องจำเลยแต่เพียงฝ่ายเดียวในทางกลับกันฝ่ายจำเลยก็สามารถเป็นโจทก์ยื่นฟ้องตัวโจทก์เดิมเป็นจำเลยคดีฟ้องแย้งได้เหมือนกันหรือที่เรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าฟ้องกลับยังไงล่ะครับโดยตัวจำเลยเดิมมีฐานะเป็นโจทก์ฟ้องแย้งและตัวโจทก์เดิมก็มีฐานะเป็นจำเลยฟ้องแย้งโดยชกกันคนละหมัด2 หมัดโดยมีเงื่อนไขว่าคำฟ้องแย้งต้องมีความเกี่ยวพันกับคดีเดิมที่พอจะพิจารณาไปด้วยกันได้หากเนื้อหาของคดีไม่เกี่ยวพันกันหรือเกี่ยวข้องกันศาลจะไม่รับคำฟ้องแย้งมารวมพิจารณาในคดีเดียวกันแต่จะให้จำเลยไปฟ้องเป็นคดีใหม่ต่างหากไม่พิจารณารวมกันไปหรือก็คือต่างคนต่างฟ้องกันนั่นแหละครับทีนี้นางสมศรีจำเลยอ้างเหตุฟ้องหย่าในคำฟ้องแย้งว่านายสมชายโจทก์ได้อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นฉันภริยาทั้งที่นายสมชายโจทก์มีจำเลยเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วอันเป็นการนอกใจจำเลยและอยู่กินกับหญิงคนนั้นจนมีบุตรด้วยกัน1 คนโดยโจทก์ได้จดทะเบียนรับรองบุตรคนดังกล่าวและให้ใช้นามสกุลของโจทก์ด้วยอันเป็นเหตุฟ้องหย่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 1ซึ่งบัญญัติว่าสามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันภริยาหรือสามีเป็นชู้หรือมีชู้หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้เพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมครับเมื่อนายสมชายฟ้องหย่ามานางสมศรีก็ฟ้องหย่ากลับไปบ้างโดยนางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งฟ้องขอให้ศาลพิพากษาให้นางสมศรีกับนายสมชายอย่าขาดจากกันและที่เป็นทีเด็ดสุดนั้นคือนางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งขอให้ศาลพิพากษาให้แบ่งสินสมรสอีกด้วยสินสมรสมีเท่าไหร่ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งนะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1533ซึ่งบัญญัติว่าเมื่อหย่ากันให้แบ่งสินสมรสให้ชายและหญิงได้ส่วนเท่ากันชักจะยุ่งละสิทีนี้ข้อที่ 16เรื่องฟ้องแย้งนี้ข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่ามีต้นเหตุมาจากพ่อแม่ของโจทก์ได้พยายามยุยงส่งเสริมให้โจทก์มีเมียน้อยเพื่อจะได้มีหลานไว้สืบสกุลโดยนายสมชายโจทก์ได้นำหญิงอื่นมาอยู่ในบ้านของนายสมชายโจทก์กับทั้งโจทก์ได้อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นฉันภริยาทั้งที่โจทก์ก็มีจำเลยเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วอันเป็นการนอกใจจำเลยเมื่อโจทก์อยู่กินกับหญิงคนนั้นก่อนมีบุตรด้วยกัน1 คนกับทั้งโจทก์ได้จดทะเบียนรับรองบุตรคนดังกล่าวและให้ใช้นามสกุลของโจทก์ด้วยศาลเห็นว่าตามพฤติการดังกล่าวถือได้ว่านายสมชายจำเลยฟ้องแย้งได้อุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหญิงอื่นฉันภรรยาและเมื่อไม่ปรากฏว่านางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งได้ให้อภัยในการกระทำของนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งอันจะเป็นเหตุให้ถือได้ว่านางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งได้ให้อภัยในการกระทำของนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งแล้วดังนั้นสิทธิฟ้องหย่าของนางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งยังคงมีอยู่ไม่หมดสิ้นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1518นางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งจึงมีเหตุฟ้องหย่านายสมชายจำเลยฟ้องแย้งได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุมาตรา 1เพราะเหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งแต่เพียงฝ่ายเดียวข้อที่ 17
นางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งได้มีคำขอท้ายคำฟ้องแย้งว่าก่อนมาอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกับนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งโดยโจทก์ฟ้องแย้งได้ประกอบอาชีพรับราชการมีรายได้ที่มั่นคงมีเกียรติและมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพเมื่อมาสมรสกับจำเลยฟ้องแย้งแล้วจำเลยฟ้องแย้งได้ขอให้โจทก์ฟ้องแย้งลาออกงานจากราชการและให้มาทำหน้าที่แม่บ้านให้กับจำเลยฟ้องแย้งเพียงอย่างเดียวโดยให้คำมั่นสัญญากับโจทก์ฟ้องแย้งว่าจำเลยฟ้องแย้งประกอบอาชีพค้าขายวัสดุก่อสร้างมีรายได้ดีมีฐานะครอบครัวมั่นคงสามารถเลี้ยงดูให้ความสุขในชีวิตแก่โจทก์ฟ้องแย้งไปจนตลอดชีวิตได้ต่อมาแม้โจทก์กับจำเลยจำเป็นต้องแยกกันอยู่และแม้ไม่ได้ไปมาหาสู่กับโจทก์ฟ้องแย้งอย่างเช่นปกติแต่ในเมื่อโจทก์ฟ้องแย้งไม่ได้ประกอบอาชีพจำเลยฟ้องแย้งก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูโจทก์ฟ้องแย้งโดยตลอดตามปกติโดยมอบเงินค่าใช้จ่ายให้โจทก์ฟ้องแย้งเป็นรายเดือนเหมือนเช่นเดิมจนมาถึงวันที่นายสมชายโจทก์ยื่นฟ้องหย่านางสมศรีจำเลยเป็นเหตุให้นางสมศรีจำเลยยากจนลงเพราะไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสหากจำเลยกับโจทก์ต้องอย่าขาดจากกันตามคำพิพากษาขอให้ศาลพิพากษาบังคับให้นายสมชายจำเลยฟ้องแย้งรับผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้จำเลยเป็นรายเดือนจนกว่าจำเลยจะเสียชีวิตหรือจนกว่าจำเลยจะมีคู่สมรสใหม่นายไอขออธิบายตรงนี้ครับตามเนื้อเรื่องของเรานางสมศรีฟ้องขอให้ศาลพิพากษาบังคับให้นายสมชายต้องรับผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้นางสมศรีซึ่งเป็นการเรียกร้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1526 ที่บัญญัติว่ามาตรา 1526 วรรค 1ในคดีหย่าถ้าเหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ฝ่ายเดียวและการหย่านั้นจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยากจนลงเพราะไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรสอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจะขอให้ฝ่ายที่ต้องรับผิดจ่ายค่าเลี้ยงชีพให้ได้ค่าเลี้ยงชีพนี้ศาลอาจให้เพียงใดหรือไม่ให้ก็ได้โดยคำนึงถึงความสามารถของผู้ให้และฐานะของผู้รับและให้นำบทบัญญัติและวรรค 2บัญญัติว่าสิทธิเรียกร้องค่าเลี้ยงชีพเป็นอันสิ้นสุดถ้ามิได้ฟ้องหรือฟ้องแย้งในคดีหย่านั้นและทีนี้ทำไมถึงเป็นค่าเลี้ยงชีพล่ะทำไมไม่เป็นค่าเสียหายเหรอเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานะของบุคคลในครอบครัวครับไม่ใช่เรื่องทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายทรัพย์สินอนามัยหรือชื่อเสียงของคนอื่นอันเป็นการทำละเมิดซึ่งผู้ทำผิดต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนหรือที่เรียกว่าค่าเสียหายยังไงล่ะครับทีนี้ตามเรื่องของเราสถานะของบุคคลในครอบครัวเป็นยังไงล่ะก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีกับภริยาตามเรื่องของเราซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันความสัมพันธ์ในเรื่องทรัพย์สินทั้งที่เป็นสินส่วนตัวและสินสมรสและยังมีความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดากับบุตรเรื่องความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับตามเรื่องของเรากฎหมายใช้คำว่าค่าเลี้ยงชีพนั้นเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสามีภริยาตามที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1461 กำหนดไว้ซึ่งบัญญัติว่ามาตรา 1461 วรรค 1สามีภริยาต้องอยู่กินด้วยกันฉันสามีภริยาวรรค 2สามีภริยาต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตนเรามาดูที่วรรค 2กันครับสามีภริยาต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันกฎหมายใช้คำว่าต้องใช่ไหมครับคำว่าต้องคำนี้เป็นภาษากฎหมายซึ่งมีความหมายในเชิงบังคับยังไงล่ะครับแล้วบังคับให้ทำอะไรบ้างล่ะอย่างที่1ก็บังคับให้ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเป็นเรื่องการงานการดูแลทรัพย์สินหรือเรื่องต่างๆในครัวเรือนอย่างที่2ก็บังคับให้ต้องอุปการะซึ่งกันและกันและอย่างที่3ก็บังคับให้ต้องเลี้ยงดูซึ่งกันและกันแล้วทีนี้สามีภริยาจะต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันขนาดไหนล่ะก็ตามความสามารถและฐานะของแต่ละคนเลยครับอย่างเรื่องของเรานายสมชายประกอบอาชีพขายวัสดุก่อสร้างมีรายได้ดีมีฐานะครอบครัวมั่นคงส่วนนางสมศรีนั้นก่อนมาอยู่กินและจดทะเบียนสมรสกับนายสมชายนางสมศรีประกอบอาชีพรับราชการมีรายได้ที่มั่นคงมีเกียรติและมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพแต่เมื่อมาสมรสนายสมชายได้ขอให้นางสมศรีลาออกงานจากราชการและให้มาทำหน้าที่แม่บ้านให้กับนายสมชายเพียงอย่างเดียวนางสมศรีจึงไม่ได้ประกอบอาชีพและไม่มีรายได้ดังนั้นเมื่อนางสมศรีไม่มีรายได้อะไรแต่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้แก่นายสมชายเพียงอย่างเดียวอย่างนี้ย่อมถือได้ว่านางสมศรีได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือนายสมชายตามความสามารถแล้วครับ
ส่วนนายสมชายประกอบอาชีพขายวัสดุก่อสร้างมีรายได้ดี ย่อมเป็นหน้าที่ของนายสมชายในการอุปการะนางสมศรีตามที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้นายสมชายก็ยังมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูนางสมศรีตามที่กฎหมายกำหนดอีกด้วย ส่วนนางสมศรีซึ่งไม่มีรายได้ก็ย่อมไม่มีความสามารถที่จะอุปการะนายสมชายได้ นางสมศรีจึงไม่ได้กระทำผิดหน้าที่ตามกฎหมายแต่อย่างใด เมื่อปรับข้อเท็จจริงตามเรื่องของเราตามมาตรา 1526 วรรคหนึ่งแล้ว ในคดีหย่าเรื่องนี้เหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งแต่เพียงฝ่ายเดียว เพราะนายสมชายได้อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นชันภริยา ทั้งที่นายสมชายก็มีนางสมศรีเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว และการอยากจะทำให้นางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งยากจนลง เพราะไม่มีรายได้พอจากทรัพย์สินหรือจากการงานตามที่เคยทำอยู่ระหว่างสมรส แต่ในเมื่อจำเลยไม่ได้ประกอบอาชีพและนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งก็ได้ส่งเสียเลี้ยงดูนางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งโดยตลอดตามปกติ โดยมอบเงินค่าใช้จ่ายให้จำเลยเป็นรายเดือนเหมือนเช่นเดิม นางสมศรีโจทก์ฟ้องแย้งจึงมีสิทธิ์ที่ได้รับค่าเลี้ยงชีพจากนายสมชายจำเลยฟ้องแย้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1526 ส่วนค่าเลี้ยงชีพนั้นศาลจะพิพากษาให้นายสมชายชำระจำนวนเท่าใดเป็นเวลานานเท่าใดหรือไม่ให้ก็ได้ โดยคำนึงถึงความสามารถของฝ่ายผู้ให้และฐานะของฝ่ายผู้รับ อันนี้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับ ข้อที่ 18 ศาลจึงพิพากษายกฟ้องหย่าของนายสมชายโจทก์และพิพากษาฟ้องแย้งของนางสมศรีจำเลย โดยพิพากษาให้นางสมศรีกับนายสมชายอย่าขาดจากกัน ให้ทั้งสองฝ่ายแบ่งสินสมรสให้ฝ่ายละครึ่งตามกฎหมาย และให้นายสมชายชำระค่าเลี้ยงชีพให้แก่นางสมศรีรายเดือนเป็นเวลา 5 ปีหรือจนกว่านางสมศรีจะมีคู่สมรสใหม่ สรุปคือนางสมศรีชนะครับ ส่วนนายสมชายแทนที่จะเป็นฝ่ายชนะคดีแต่กลับต้องแพ้คดี และยังต้องแบ่งสินสมรสด้วย แถมยังต้องจ่ายค่าเลี้ยงชีพเป็นรายเดือนอีกด้วย เรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์ให้บรรดาสามีทั้งหลายเวลาจะฟ้องหย่าก็ให้หาเหตุฟ้องหย่าและอ้างบรรยายคำฟ้องให้เนียนๆหน่อยนะครับ อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2561 ทับ 2561 หมายเหตุ ตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับ และเป็นสถานการณ์สมมุติ เช่นเดียวกัน โดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา คลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าซีรีส์ชุดครอบครัวกันอีกสักเรื่องครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้ว สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ก่อนจากกันโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ปิด แฟ้ม